ที่ไวท์โคสต์แอฟริกาใต้นักท่องเที่ยวกำลังเพลิดเพลินบนเรือสำราญสัญชาติกรีกที่ชื่อว่าโอเชียนอส เราจะได้ล่องเรือกันแล้วใช่ไหมใช่ พวกเขาคิดแค่นั้นแต่อีก12ชั่วโมงการท่องเที่ยวในฝันของพวกเขาจะกลายเป็นฝันร้ายพายุพัดถล่มอย่างหนักทำให้เรือเดินสมุทรขนาดมหึมามีน้ำเข้าและกำลังจมอย่างรวดเร็วผู้โดยสารที่ตื่นตระหนก400คนต่างอึ้งเมื่อรู้ว่ากัปตันและลูกเรือที่ขี้ขลาดได้ขนกระเป๋าเดินทางลงเรือชูชีพและแล่นออกไปโดยทิ้งให้ผู้โดยสารตายนักดนตรีบนเรือสำราญจูเลียนบัตเลอร์จำเหตุการณ์ได้ดี ลูกเรือกำลังขนกระเป๋าเดินทางและสัมภาระของพวกเขาลงเรือครับผมถามกัปตันว่าทำไมเราไม่ขนกระเป๋าของผู้โดยสารลงเรือด้วยล่ะเขาตอบว่าไปได้แค่10 คนจาก60 คนที่เรือชูชีพบรรทุกได้มันไม่พอเหรอ ด้วยความตกใจและสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นนักดนตรีอีกคนมอสฮิลรีบไปดูที่ใต้ท้องเรือว่าน้ำขึ้นสูงเร็วขนาดไหน ผมเห็นน้ำไหลทะลักไปยังส่วนผู้โดยสารครับ